Don't touch mine. สวัสดีครับพวกเรานักศึกษาชั้นปีที่ 4 นะครับจากวิทยาลัยเซาท์อีสต์บางกอกนะครับวันนี้เราก็มีการทำกิจกรรมดีๆนะครับในโครงการจิตอาสาร่วมพัฒนาอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำทะเลนะครับที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลฐานทัพเรือสัตหีบนั่นเองนะครับในวันนี้เราก็มีกิจกรรมอีกมากมายนะครับที่พวกเราจะไปทำกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการขัดเตานะครับหรือในการทำความสะอาดบ่อเต่านั่นเองนะครับแล้วก็เรายังมีเพื่อนๆอีกกลุ่มหนึ่งที่รออยู่ที่นู่นแล้วนะครับที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลนั่นเองถ้าอยากรู้ว่าวันนี้พวกเราทำอะไรกันบ้างเราตามไปดูกันเลยดีกว่าครับไปที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลฐานทัพเรือสัตหีบแล้วเย้ก็วันนี้กิจกรรมของเรานะครับตั้งแต่ตอนเช้าที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นแล้วเนาะเราก็จะมีกิจกรรมในเรื่องของการเก็บขยะนั่นเองนะครับแล้วก็ขัดบ่อเต่าที่นี่นะครับแล้วก็กิจกรรมในวันนี้เดี๋ยวทุกคนตามไปดูได้เลยไปกันเลยดีกว่าบ๊ายบายกิจกรรมหนึ่งนะครับที่ผมบอกไปเมื่อตอนเช้านะครับก็เป็นกิจกรรมในการเก็บขยะหน้าชายหาดนั่นเองก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการจิตอาสาในวันนี้ด้วยนะครับที่เรามาช่วยในเรื่องของการขัดบ่อเต่านั่นเองนะครับวันนี้เพื่อนๆหลายๆคนก็มาช่วยเรื่องของการเก็บขยะนะครับเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของประเทศเราของบ้านเรานั่นเองนะครับให้มีภูมิทัศน์ที่ค่อนข้างสวยงามมากยิ่งขึ้นเราไปดูกันนะครับว่าแต่ละคนทำงานกันยังไงบ้างนะครับไปกันเลยไปค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เราก็มาถึงกิจกรรมช่วงที่2กันแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมขัดบ่อเต่าที่ฐานทัพเรือสัตหีบนั่นเองนะครับก็วันนี้เราก็มาช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะครับว่าเพื่อนแต่ละคนทำไปถึงไหนแล้วเดี๋ยวตามไปดูกันครับไปได้ปะใช่ไหมเหลือเยอะเลยนะคะเอาไปไม่ลงเลยน่าจะลงไปแค่นิดนึงนะน้องกดไม่ค่อยลงเลยป้าไม่ได้ใช้ตอนหมาผมกลัวร้อนเพราะเดี๋ยวกระเบื้องผมแตกจะให้ไปหมดยังให้หมดแล้วแบมือแทนไม่ได้ครับเขาจะบินแล้วเนี่ยเขาจะบินแล้วเนี่ยอันไหนเต่าอันไหนคนนี่เลยอ่ะพอเนาะไม่นานอันไหนเต่าอันไหนคนอันนี้เต่าทำไมทำเพื่อนงั้นน่ะโครงการจิตอาสาวิทยาลัยเทคโนโลยีบางกอกเฮ้